การสุ่มตัวอย่างก็เป็นกระบวนการที่มีขั้นตอนนะคะซึ่งขั้นตอนของการสุ่มตัวอย่างจะมีทั้งหมดหลักๆคือ6ขั้นตอนนะขั้นที่1คือการวิเคราะห์วัตถุประสงค์การวิจัยขั้นที่2ระบุขอบเขตของประชากรขั้นที่3กำหนดหน่วยตัวอย่างขั้นที่4จัดทำกรอบตัวอย่างขั้นที่5วางแผนการสุ่มตัวอย่างแล้วก็ขั้นสุดท้ายก็คือสุ่มตัวอย่างตามที่เราได้ออกแบบไว้นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูว่าแต่ละขั้นทำอย่างไรขั้นแรกก็คือวิเคราะห์วัตถุประสงค์การวิจัยให้ละเอียดซึ่งการวิเคราะห์วัตถุประสงค์การวิจัยจะทำให้เราทราบถึงตัวแปรที่เราต้องการศึกษาทำให้ทราบถึงประชากรที่เราต้องการศึกษาว่าเราจะเก็บข้อมูลกับใครเก็บที่ไหนในเวลาใดและมากน้อยเพียงใดนะคะซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่นักวิจัยจะต้องศึกษาให้ละเอียดขั้นที่2ก็คือระบุขอบเขตของประชากรซึ่งก็จะมาจากขั้นที่1นะคะซึ่งผู้วิจัยได้กำหนดเป้าหมายที่ต้องการศึกษาไว้แล้วนะคะว่าประชากรที่เราต้องการศึกษาจะมีลักษณะเช่นไรซึ่งประชากรนี้เรียกว่าประชากรเป้าหมายนะคะซึ่งจะมีลักษณะที่แคบเข้านะเป็นนิยามลักษณะของประชากรที่เกี่ยวข้องกับวัตถุประสงค์การวิจัยมีคุณลักษณะที่จำกัดหรือขอบเขตกว้างแค่ไหนตัวอย่างเช่นถ้าผู้วิจัยต้องการสุ่มโรงเรียนเพื่อทดสอบความสามารถในการคิดของนักเรียนโดยมีวัตถุประสงค์การวิจัยว่าศึกษาความสามารถในการคิดของนักเรียนในกรุงเทพมหานครเราก็สามารถที่จะออกแบบการสุ่มได้หลายวิธีเช่นสุ่มตามเขตสุ่มตามขนาดของโรงเรียนหรือสุ่มตามสังกัดของโรงเรียนวิธีแรกคือการสุ่มตามเขตเราก็จะไปดูว่าแต่ละเขตมีโรงเรียนจำนวนเท่าไหร่แล้วก็สุ่มโรงเรียนออกมาในแต่ละเขตนั้นเช่นกำหนดว่าเขตละครึ่งหนึ่งของโรงเรียนในเขตนั้นเป็นต้นนะคะสุ่มตามขนาดโรงเรียนก็เช่นเดียวกันเราก็จะไปดูว่าโรงเรียนแบ่งออกเป็นกี่ขนาดเช่นขนาดใหญ่พิเศษขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็กแล้วเราก็จะสุ่มโรงเรียนออกมาจากแต่ละขนาดนะคะเช่นเดียวกันกับการสุ่มตามสังกัดนะคะเช่นเป็นโรงเรียนสังกัดกทม.สังกัดสพท.หรือสังกัดเอกชนเราก็จะสุ่มโรงเรียนออกมาตามนั้นนะคะขั้นที่3คือการกำหนดหน่วยตัวอย่างหรือหน่วยการสุ่มที่เรียกว่า sampling unit นะคะหน่วยตัวอย่างคือหน่วยที่ผู้วิจัยจะใช้เป็นหลักในการสุ่มหน่วยตัวอย่างอาจจะเป็นหน่วยเล็กๆเพียงหน่วยเดียวเช่นบุคคลหรืออาจจะเป็นกลุ่มของหน่วยเล็กๆหลายหน่วยรวมกันก็ได้หน่วยตัวอย่างในการสุ่มมีตั้งแต่ขนาดใหญ่ที่สุดไปจนถึงขนาดเล็กที่สุดเช่นตัวอย่างจากการศึกษาความสามารถในการคิดของนักเรียนประถมศึกษาในเขตกรุงเทพมหานครหน่วยตัวอย่างแรกที่สุ่มคือเขตพื้นที่หน่วยตัวอย่างถัดมาคือโรงเรียนหน่วยตัวอย่างต่อมาอาจจะเป็นชั้นเรียนจนถึงหน่วยตัวอย่างที่เราต้องการก็คือนักเรียนแต่ละคนดังนั้นผู้วิจัยจะต้องกำหนดหน่วยตัวอย่างในการสุ่มให้เหมาะสมโดยพิจารณาจากคุณลักษณะของประชากรที่เราต้องการศึกษาในขั้นต่อมาคือขั้นที่4คือการจัดทำกรอบตัวอย่างหรือกรอบการสุ่มที่เรียกว่า sampling frame กรณีที่มีรายชื่อตัวอย่างชัดเจนเป็นขั้นที่ผู้วิจัยจะต้องทำการรวบรวมรายชื่อของหน่วยตัวอย่างทั้งหมดเพื่อให้ทราบถึงขนาดประชากรรวมทั้งรายชื่อที่อยู่ในกรอบที่เราต้องการสุ่มในขั้นที่5ก็คือการวางแผนการสุ่มตัวอย่างในขั้นนี้ผู้วิจัยจะต้องคิดว่าควรเลือกกลุ่มตัวอย่างโดยวิธีใดและจะใช้ขนาดตัวอย่างเท่าไหร่จึงจะเพียงพอภายในขอบเขตความถูกต้องและระดับความเชื่อมั่นที่กำหนดไว้รวมถึงงบประมาณค่าใช้จ่ายเวลากำลังคนที่ใช้ในการวิจัยขั้นที่6ก็คือเป็นการสุ่มตัวอย่างตามวิธีการเพื่อให้ได้ตามขนาดที่กำหนดไว้แล้วเราจะมาเรียนรู้เทคนิคต่างๆในการสุ่มตัวอย่างต่อไปนะคะ